ลิปนี้เราโดนทวงมาเยอะมากเลยนะคะก็คือคลิปสอนปักแบบละเอียดลาย Happy Birthday Bear นะคะจาก Wonder Warehouse ลายนี้นะคะเป็นลายจากแพทเทิร์นใบล่าสุดของร้านเราเลยนะคะใครอยากได้ลายปักและชุดอุปกรณ์ติดตามท้ายคลิปได้นะคะคลิปนี้จะสอนให้ทุกคนปักตามกันได้รับรองว่าไม่ยากอย่างที่คิดเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะเราจะปักลายลงถุงผ้าดิบกันนะคะเพราะฉะนั้นเราจะลอกลายโดยการเอาลายนะคะสอดไปในถุงผ้าดิบแล้วเราจะมองเห็นลายทะลุผ่านเนื้อผ้าขึ้นมาก็ใช้ปากกาหมึกล่องหนลอกลายตามได้เลยค่ะพอลอกลายเสร็จเราใส่สะดึง5 นิ้วนะคะเดี๋ยวสะดึงวงในใส่ในถุงผ้าแล้วเอาสะดึงวงนอกครอบไปข้างนอกนะคะจัดผ้าให้ตึงแล้วก็ขันสะดึงให้แน่นค่ะเดี๋ยวตอนเราปักเราจะแหวกถุงผ้าด้านหลังออกมาแบบนี้นะคะจะได้ปักง่ายๆค่ะส่วนด้านที่เราจะปักคือเค้กนะคะเราจะใช้เทคนิค Satin Stitch หรือการปักทึบขั้นตอนคือเราจะใช้ปากกาหมึกล่องหนนะคะมาวาดเป็นเส้นร่างนะคะในการปักเส้น Satin Stitch นะคะเราจะวาดเป็นเส้นทะแยงนะคะเดินไปเรื่อยๆจนเต็มนะคะอันนี้จะเป็นโครงเพื่อเป็นไกด์ในการปัก Satin Stitch ให้ขนานกับเส้นโครงอันนี้นะคะจากนั้นเราจะเริ่มปักกันเลยนะคะเราใช้เป็นเข็มเล็กคละขนาดกับไหมเส้นย่อย3เส้นย่อยนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราจะปักเป็นเส้นนะคะที่ทับไปบนเส้นร่างของเราก่อนนะคะเพื่อให้ตอนที่เราปักทึบกลับมามันจะปักง่ายขึ้นนะคะวิธีการก็คือปักแทงขึ้นนะคะแทงลงนะคะอันแรกเลยก็เริ่มจากที่มุมซ้ายสุดบนสุดของเค้กนะคะแบบนี้จากนั้นนะคะเราก็ดูว่าเส้นร่างเราร่างไว้ตรงไหนบ้างนะคะเราก็คือปักตามเส้นล่างไปเลยนะคะเป็นเส้นเฉียงๆจริงๆขั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครนะคะอยากปักเร็วๆหรือว่าปักคล่องแล้วจะไม่ปักเส้นร่างก่อนจะปักเป็นเส้นทึบไปเลยก็ได้นะคะพอเราปักเส้นร่างเสร็จนะคะเราจะปักย้อนกลับเป็นการปักทึบแล้วนะคะก็คือปักให้เส้นของเรานะคะขนานกับเส้นร่างแต่ว่าเรียงชิดติดกันให้มันทึบเต็มทั้งพื้นที่นะคะพอเรามีเส้นร่างนะคะเราก็คือปักตามช่องที่เราเว้นไว้นะคะมันจะทำให้เส้นทึบของเรานะคะมันเรียงตัวได้เนียบขึ้นค่ะพอปักครบแล้วก็เสร็จออกมาเป็นเค้กแบบนี้เลยค่ะคราวนี้ส่วนอื่นๆของลายที่เป็นสีชมพูทึบเราจะปักให้หมดไปในทีเดียวเลยนะคะจะได้ไม่ต้องสวนเข็มบ่อยๆค่ะพอปักสีชมพูหมดคราวนี้เราจะมาปักเป็นสีเหลืองทึบบ้างนะคะส่วนไหนของลายที่มันค่อนข้างเล็กนะคะเราอาจจะเปลี่ยนเป็นใช้ไหม2เส้นย่อยแล้วก็ไม่ต้องทำเส้นร่างก็ได้นะคะปักทึบไปเลยค่ะจากนั้นเราก็ปักไล่สีอื่นๆมาเรื่อยๆเลยนะคะอย่างเช่นถึงเชอร์รี่อันนี้ที่มันเล็กมากนะคะเราใช้เป็นไหมเส้นย่อยแค่เส้นเดียวนะคะมันก็ไม่มีเทคนิคอะไรพิเศษเลยนอกจากตอนปักให้ใจเย็นๆเวลาแทงขึ้นแทงลงให้อยู่บนลายของเรานะคะรับรองว่าผลงานออกมาสวยแน่นอนค่ะพอปักทึบครบหมดแล้วนะคะต่อมาเราจะปักจานด้วยเทคนิค stem stitch โดยจานเนี่ยนะคะมันจะมี2เส้นเราจะปักเส้นวงในก่อนด้วยไหม3เส้นย่อยนะคะมันจะเป็นเส้นที่เล็กกว่านะคะวิธีการปัก stem stitch นะคะก็คือเราแทงนะคะขึ้นไปนะคะโดยล้ำไปข้างหน้านะคะจากจุดเริ่มต้นของเส้นนิดนึงแบบนี้นะคะล้ำขึ้นไป1ช่อง stitch จากนั้นนะคะดึงเข็มขึ้นมาแล้วก็ปักย้อนไปที่จุดเริ่มต้นของเส้นนะคะอันนี้ก็คือจะได้เป็นเส้น stitch แรกนะคะเป็นเส้นประสั้นๆแบบนี้ต่อมาปักต่อนะคะโดยการแทงล้ำไปข้างหน้าเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนที่แทงย้อนกลับมานะคะย้อนไปที่จุดกึ่งกลางของเส้น stitch ที่แล้วนะคะโดยที่ปักนะคะเหมือนพยายามสอดเข้าไปข้างใต้เส้น stitch ที่แล้วนะคะมันจะได้เกิดเป็นเทคนิคเกลียวค่ะเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะคะปักล้ำไปข้างหน้านะคะขึ้นมาจากนั้นปักย้อนกลับไปที่จุดกึ่งกลางของเส้นที่แล้วนะคะโดยการสอดไปที่ข้างใต้เส้นนะคะแล้วเราก็ปักไปเรื่อยๆแบบนี้จนครบทั้งวงจานด้านในเลยค่ะจากนั้นจานวงนอกนะคะใช้เทคนิค stem stitch เหมือนกันเลยแต่เราอยากให้เส้นมันหนาขึ้นเราเลยเปลี่ยนไปใช้เข็มปักมือเล่มใหญ่กับไหมทั้งเส้นแทนนะคะก็คือจะได้เป็นเส้นวงนอกที่เป็นเส้นหนาๆแบบนี้ค่ะตอนนี้เราปักส่วนหลักๆของผลงานเสร็จแล้วนะคะต่อมาเราจะมาปักดีเทลต่างๆนะคะเริ่มจากตัวลายที่อยู่บนเค้กเราจะใช้ปากกาหมึกล่องหนนะคะวาดทับลาย satin stitch ที่เราปักไว้ตอนต้นเลยนะคะก็คือจะวาดเป็นลายแบบว่าคลื่นแบบนี้นะคะตามต้นแบบนะคะรวมทั้งเราจะวาดหน้าของน้องหมีและน้องกระต่ายไว้ด้วยเลยนะคะเดี๋ยวเราจะได้ปักพวกประดับตกแต่งในรอบเดียวค่ะจากนั้นเราจะเริ่มปักนะคะโดยใช้เป็นเข็มปักมือเล่มใหญ่กับไหมทั้งเส้นนะคะปักน้องคลื่นอันนี้โดยเทคนิค back stitch นะคะโดยการปักล้ำไปข้างหน้า1ช่อง stitch นะคะแล้วก็ย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของเส้นนะคะดึงเข็มค่ะจากนั้นปัก stitch ถัดไปนะคะโดยปักล้ำไปข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ1ช่อง stitch แล้วก็ปักย้อนกลับมาที่จุดปลายของเส้น stitch ที่แล้วนะคะเพื่อเป็นการต่อเส้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วคือปักเป็นเส้นประสั้นๆแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเต็มครบทั้งลายคลื่นค่ะ
ต่อมาส่วนที่น่าตื่นเต้นนะคะก็คือปักหน้าน้องหมีอันนี้นะคะ วิธีการก็คือเราใช้เป็นเข็มเล็กกับไหมเส้นย่อย2เส้นย่อยนะคะส่วนตาและจมูกนะคะเราใช้เป็นไหมสีดำหรือน้ำตาลเข้มนะคะปักเป็นเส้นสั้นๆนะคะถ้าปัก1เส้นแล้วรู้สึกว่าตาเล็กไปก็ปักเป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งคู่กันก็ได้นะคะอันนี้ก็ต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงนะคะค่อยๆแทงแล้วก็เล็งตำแหน่งดีๆถ้าเกิดใครทำแล้วไม่สวยจริงๆตรงนี้สามารถเลาะออกแก้ได้โดยง่ายนะคะอันนี้เราก็ปักไปประมาณ2 ครั้งถึงจะได้ที่สวยเหมือนกันค่ะส่วนปากของน้องเราใช้เป็นไหมปักเป็นตัว U นะคะเป็นเส้น back stitch สั้นๆค่ะในที่สุดก็ถึงพาร์ทสุดท้ายแล้วนะคะคือคำว่า Happy Birthday เราใช้เป็นเข็มปักมือเล่มใหญ่กับไหมทั้งเส้นเลยนะคะจะได้เป็นตัวอักษรหนาๆนะคะปักด้วยเทคนิค back stitch แบบเดิมนะคะนั่นก็คือปักล้ำไปข้างหน้า1ช่อง stitch นะคะแล้วก็ย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของเส้นจากนั้นนะคะปักล้ำไปข้างหน้าเหมือนกันนะคะ1ช่อง stitch แล้วก็ย้อนกลับมาที่ปลายของเส้น stitch ที่แล้วเป็นการต่อเส้นไปเรื่อยๆจนเต็มทั้งตัวอักษรค่ะพอปักครบนะคะก็เสร็จแล้วเป็นผลงานแบบนี้เลยนะคะหวังว่าจะเป็นผลงานที่เป็นของขวัญที่คนให้ก็มีความสุขและผู้รับก็ดีใจนะคะก็สุดท้ายแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ชุดอุปกรณ์นะคะทั้งลายปักแล้วก็ชุดอุปกรณ์มีทั้งชุดเล็กชุดใหญ่นะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ Line ID @wonderwarehouse เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะส่วนถ้าใครชอบคลิปงานปักนะคะหรืองานฝีมือประเภทต่างๆนะคะสามารถติดตามพวกเราได้ทั้งทางช่องทาง IG Facebook แล้วก็ YouTube Channel Wonderwarehouse นะคะก็ถ้าอยากให้กำลังใจพวกเรานะคะสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe พวกเราได้นะคะขอบพระคุณที่ติดตาม Wonder Warehouse ค่ะ Wonder Warehouse